สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับจะพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมตอนจบแล้วนะครับผมคินพอดซีรีส์14 ตอน14แล้วเนี่ยคิดว่าเป็นตอนจบซีซั่น1แล้วกันอาจจะมีซีซั่น2คิดว่าก็ไปต่อไปต่อนะครับผมแต่ก็จริงๆจบ EP นี้ก็อยู่กับเรายาวๆแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีเบื้องหลังก็จะ react พี่แฮมจะ react เบื้องหลังรวมทั้งหมดนะครับแล้วอาทิตย์ถัดไปก็มีคอนเสิร์ตก็จะมารีวิวคอนเสิร์ตอีกก็อยู่กันไปถึงสิ้นเดือนแหละฉันว่ากับเรื่องนี้นะฮะแต่วันนี้มาดูตอนจบกันก่อนเขาบอกว่า longest episode ตรงไหนชั่วโมง20ฉันก็คิดว่าชั่วโมงสัก30ชั่วโมง40โอเคเพิ่มมา20นาทีก็ถือว่าเป็นเอ็กซ์ตร้าละกันให้เป็นโบนัสมีคนเขากังวลด้วยว่าให้ลองเก็ตยังไงจะจบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเรื่องมันแบบเยอะแยะไปหมดเลยมันเหมือนมันมาเพื่อได้ครึ่งทางอะใช่มาขมวดรออยู่ตรงตอนสุดท้ายแหละยังไงแต่ตอนจบที่แล้วมันมีคนงงด้วยเพราะว่ามันมีประเด็นที่ตัวของพี่กบเนี่ยก็คือคุณกรณ์เขาบอกว่าอันนี้เป็นน้องสาวฉันเองแต่เราลืมพูดประโยคว่าเราเดากันมาตลอดอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วน้องสาวเราคิดว่าเป็นน้องสาวคุณทำใช่แต่เราไม่ใช่น้องสาวจริงๆไม่ใช่น้องสาวจริงๆแต่เราลืมพูดประโยคนั้นคนก็เลยมาคอมเมนต์ใต้เขาเต็มเลยว่าอ้าวเป็นพี่น้องกันหนิจะเป็นแฟนกันได้ยังไงมันเหมือนกับผูกพันทางสายเลือดถูกป่ะแต่อันนี้อาจจะเป็นการนับถือการมีศักดิ์สิทธิ์แบบว่าฉันเป็นพี่เป็นเธอเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยฉันก็คิดว่าเป็นพี่น้องคุณทำนั่นแหละไม่ใช่พี่น้องจริงๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าความจริงจะเป็นยังไงนะครับวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อมาแล้วคุณกันจะบุกสำนักงานใหญ่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอเคก่อนอื่นนะครับขอบคุณทางไอชีอีนะครับผมแล้วก็ Beyond Cloud นะฮะที่อันนี้ทำเรชั่นได้นะครับไปดูเลยครับผมกับ EP 24ครับ Kinpod The Series ครับตอนจบแต่กล้ามากเลยนะเดินเข้ามาถือปืนจ่อเจ้าของบ้านที่เป็นมาเฟียหัวหน้ามาเฟียเข้ามาได้ไงก่อนงงมากมึงกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเองตระกูลหลักกำลังอ่อนแอโดยเฉพาะผู้นำอย่างคินรู้ใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วมึงจะเอาไงต่อแล้วแต่ป้าแต่ผมไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรผิดแน่เธอรักเขาแล้วอะฝากมันด้วยมันมีรักแท้ที่อย่างเงี้ยดูเป็นคนดีปกติมากเลยอะอะไรยังไงอะโดนเสียงพิมพ์พิฆาตหรอหรืออาจจะเป็นแบบเป็นความสามารถพิเศษไม่ใช่กิฟเต้คนละเรื่องหรอเดี๋ยวปล่อยพลังได้อะไรอย่างเงี้ยแม่ผมว่าลูกสวยไหมครับภาพทรงจำกลับมาสวยมากเลยนกตัวน้อยแปลว่าอิสระแต่เมื่อไหร่ที่หนูโตขึ้นนะหนูจะแข็งแกร่งขึ้นกลายเป็นนกฟินิกซ์นี่จ๊ะนกฟินิกซ์นี่จงเติบโตแล้วก็โบยบินอย่างอิสระและก็แข็งแกร่งเป็นอมตะอย่างนกฟินิกซ์ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลน้องด้วยนะลูกนะได้ครับแม่เข้าไปนั่งก็ต้องเห็นภาพตอนสมัยเด็กๆแน่ๆเลยอ่ะแต่ฉันชอบซีนเนี้ยพอสแกเป็นไรป่ะฮะตั้งสติดีๆนะไม่จริงแม่ของแกเนี่ยเป็นแล้วมึงทำอย่างนี้ครอบครัวกูได้ไงวะมึงฆ่าครอบครัวกูทำไมป้านี่เป็นเรื่องอะไรถึงเวลาที่ป้าต้องพูดความจริงแล้วค่ะป้าอย่างนี้ก็คนกลางเนาะทำอะไรไม่ได้แล้วกูกับคินเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า มึงทำกับพวกกูอย่างนี้ได้ไงวะมึงรับได้เหรอ
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมป้า เขาก็รู้สึกว่าถ้าแบบรู้ว่าเป็น ไม่ พี่น้องกันทำไมถึงได้ทำแบบนี้ ไม่ทั้งหมด น้ำพึ่ง เป็นน้องสาวบุญธรรมฉัน เป็นน้องบุญธรรมของฉัน ซึ่งฉันเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจน้ำพึ่งทุกอย่าง แต่เรื่องวันนั้นเนี่ยป้าของฉันเป็นคนบังคับ ให้ฉันพาตัวน้ำพึ่งกลับมา แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นคนยิงพวกเขา แต่เป็น พวกมึงที่เป็นโคตรเฮี้ยเลยนะ กูกับน้ำพึ่งรู้ความจริงหมดแล้ว แล้วมึงยังมีหน้ามาบอกให้เมียกูกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นอีกเหรอวะ มึงพูดเฮี้ยอะไรวะ นี่มึงฟังก่อนนะ มึงก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ย มีแต่คนจ้องเล่นงานตระกูลเรามากขนาดไหน มึงกลับไปคุยกับป้าดีๆไป กูอยากได้ความสงบเว้ย กูวางมึงทุกอย่างหมดแล้ว ยังไงกูว่าไม่กลับไปอยู่กับตระกูลเฮงซวยพวกมึง มึงทำอะไรของมึงให้กัน คนแบบนี้แม่งก็สมควรตายอยู่แล้ว แล้วน้ำพึ่งก็จะรู้สึกยังไงอะน้ำพึ่ง น้ำพึ่ง พอน้ำพึ่งกลับมาอยู่ที่บ้าน น้ำพึ่งก็กินยาฆ่าตัวตาย แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเรื่องนี้กับผมตั้งแต่แรก ฉันต้องการจะปกป้องแกไง ปกป้องแกกับน้องชาย ไอ้ทีเนี่ยมันเป็นคนของฉัน ฉันส่งไปดูแลแก แต่มันติดการพนันเนี่ย มันก็เลยทำให้พวกแกลำบาก ไม่ใช่อาแท้ ฉันขอโทษ น่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอน ๆอ๋อ หัวใจวายอีกเหรอ ไปตามคนช่วยบ้านกูเร็วมา แล้วจะยังไงต่อล่ะเนี่ย ก็คือปลาอ่อนแอคินก็เป็นผู้นำไม่ได้ กันก็จะยึด ลูกสาวคน เอาไงล่ะ บอกแล้ว แทนคุณต้องขึ้น เท่านั้น มึงไม่มีเวลามาคิดเรื่องอื่นแล้วนะคิน ถ้าพวกตระกูลลองรู้อะมึงก็น่าจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณหมอมาแล้วค่ะ หมอเสียใจด้วยนะครับ พวกเราทำดีที่สุดแล้วครับ อุ้ยคุณกรณ์ตายด้วย คุณกันครับ เรื่องสำคัญ ว่าไง มีสายรายงานว่าคุณกรณ์ตายแล้วครับ ถูกวางยา แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครครับ อ้าว ไม่ได้หัวใจวายด้วยว่ะ ไปบอกให้คุณทุกคนเตรียมตัว เราจะถล่มพวกมัน ก่อนที่มันจะทันตั้งตัว บ้าน อีกคนเหรอ ได้ครับ ในที่สุด วันของกูก็มาถึง แต่มันเจ็บเหมือนหัวใจ มันไม่ได้เจ็บเหมือนแบบโดนยาพิษนะ ไม่บ้าใส่กระเพาะพาผิดหรือเปล่า ก็เพอปลาติดเชื้ออย่างหรอ นั่งก่อนสิครับ ครับ คุณท่านเสียชีวิตจากการโดนวางยา เราต้องรีบหาคนร้ายเร็วที่สุด และอีกเรื่อง หัวหน้าสาขาของเราเริ่มเอียงไปที่ตระกูลรองแล้วครับ คุณคิงจะเอายังไงครับ ดูไม่ได้เซอร์ไพรส์อ่ะ ก็เขาเป็นคน เป็นคงวางยาแหละ จะวางยาปิโนดิบปิโนแล้วก็เลยตาย ก็ดูคนนั้นมากไปใช่ไหม ก็โดนปิโนไงโดดดิบปิโนแล้วก็ตาย ก่อนดิบมันเขามีจิบน้ำอะไรปะ ไม่รู้ว่า เขามีจิบเขามีจิบ อะ เขามีกินเหล้าก่อนไง สวัสดีทุกคนครับ ยังไงก็เสียใจด้วยนะ อีก3 วันทางคุณวาดิมจะนัดเซ็นสัญญา ไม่รู้ว่าทางตระกูลหลักได้เตรียมเอกสารอะไรหรือยัง ผมเข้าใจนะว่ามันฉุกละหุก
แต่ถ้าทางคุณคินยุ่งแล้วก็ ผมว่าให้คุณกันจัดการแทนให้ก็ได้ อีหัวนี้เริ่มเปลี่ยน ผมก็เห็นด้วยนะ ใช่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างนั้นนะครับ คุณคิน ทางเราคุยกับทางรัสเซีย3-4 ครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เรื่องสักที ผมว่าให้คนที่มีประสบการณ์มากๆ อย่างคุณกันเป็นคนเข้าไปเคลียร์เลยดีกว่า ในระหว่างที่ทางตระกูลหลักกำลังเคลียร์ปัญหา ผมเห็นควรให้ตระกูลรองเข้ามาทำหน้าที่แทน เพื่อไม่ให้พวกเราเสียประโยชน์ไปมากกว่านี้พวกเราเห็นด้วยไหมครับ ใช่ ไม่ ฉันว่า เร็วไป ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู ทางคุณคินควรจะเสียสละแหวนให้คุณกัน เป็นการชั่วคราว เพื่อให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ถึงท่านต้องเสียแหวนกันเลยเหรอครับว่ามันเร็วไปไหม สองตัวนี้ ถ้าไม่เด็ดขาด คือตัวปั่นเสียง มีใครอยากแนะนำอะไรผมเพิ่มเติมอีกไหมครับ ต้องบอกแล้วต้องเชือดไก่ให้ลิงดูไม่งั้นคอนโทรลคนเหล่านี้ไม่ได้หรอก ฝั่งนี้มาแล้วเว้ย เตรียมการแล้วเว้ย คุณกันครับ พวกคุณมาที่นี่ทำไม พี่ชายกูตายทั้งคน กูจะมาเคารพศพไม่ได้นี่ไงวะ ผมไม่ได้รับคำสั่งให้พวกคุณขึ้นไป ต้องขออภัยด้วยครับ Go home จะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ ถือว่าผมขอ กูอยากมีเรื่อง มึงจะทำไม ต้องแลกกันสิ ผม คะ พร้อม ก็ต้องแลกกันสิคะมา แต่สงสัย ส่วน มันเลือด ใช่ เลือดมันเป็นฝุ่นแดงๆออกมา มันไม่ใช่น้ำอ่ะ เขาบอกว่ามันมีคนอธิบายว่ามันเป็นละอองเลือดเวลาแบบความเร็วของกระสุนปืนเวลาจะเป็นแบบนั้น กระจายออกมาก็เลยเป็นละออง เป็น เหร ละ อ อองเป็นละออง ไม่ดีนะเลือดสาดอย่างเงี้ยชาส่งสัญญาณความช่วยเหลือเร็วโอ้ยโดนไป4 นัดยังไม่ตายเก่งมากคุณชาติ เป็นเทอร์มินเตอร์ ไดฮาร์ด ไดฮาร์ดแต่ไดนะ คุณคิดครับ คุณลองบุกขึ้นไปข้างบนแล้วครับ แต่คนตระกูลหลักเยอะมากเลยนะฉันเห็นเป็นแบบเป็นร้อย เธอต้องสู้ได้สิบริการดเธออ่ะ เธอเอาพีทไปยืนขวางปืนกลไหนคนปืนกลก็ไม่กล้ารัวแล้ว แล้วลูกน้องล่ะ ลูกน้องคนอื่นอ่ะ สูบบุหรี่ก่อนตายโอ้โห แค่ระเบิดควัน ปัญหาคือทำไมไม่ปิดลิฟต์ มันคือหนักเอางี้ หาเหตุผล อุ๊ย เธอยิงผู้ชายของฉันเหรอ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวพอจะมาช่วย ไม่เดี๋ยวพีทเข้าไปสู้กับเวกัสก่อนพอร์ตมาแล้ว มาเหมือนสว่านเลยอะ คุณแค่หนีไป
ฉันชอบ คุณป้า คุณป้าเฝ้าอาวุธ กูไม่ได้วางยาป้ามึง กูรู้ มึงไม่ทำแบบนั้นหรอก แล้วมึงคิดว่าใคร เจ็กกัน ป้ามึงก็บอกกูอย่างนั้น แล้วมันบอกอีกว่าเจ็กกันฆ่าพ่อแม่กู แล้วมึงเชื่อไหม ถ้ามึงเชื่อป้ากู มึงก็กลับมาอยู่ข้างตระกูลหลักทำไม เราอยู่คนละข้างกัน กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก กูอยู่ข้างมึง แต่กูไม่อยู่ข้างตระกูลหรอกแต่กูอยู่ข้างมึง เพลงโรแมนติกได้เสียงปืนตุบตับ อันนี้เร็ว โอ้ยกอดพาชิงฉันชอบ ฉันชอบ เหมือนมิสเตอร์แอนด์มิสซิสสมิธเลย ใช่ลีลาการยิงแบบเต้นบัลเล่ต์ยิงไปด้วย กูเป็นปืนสำรองมึงหยิบเลย โอ้โห เธอ ปืนอยู่นี่ เวลานี้เป็นลม ยังจะมีความ หัวจะปวด โอ้ยฉันงงว่าทำไมตระกูลหลักคนมันหายไปไหนหมด ฉันงงเหมือนกัน ตอนซ้อมที่เห็นมีเป็นร้อยเป็นพัน สุดท้ายเหลืออยู่แค่2 คนมาบู แล้วอีตระกูลรองก็เหมือนมาไม่หมดเลยจ้ะ มาแบบเป็นกองร้อยกองพันมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย เป็นเสื้อแบบเชิ้ตฮาวายอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย โอ้ยอีตระกูลหลักอยู่แล้ว2 คนกูจะบ้าตาย เธอมันต้องทำให้พระเอกดูเก่งขนาดนั้นก็ได้นะ โอ้โหเวกัส พีทต้องออกมา พีทต้องมา ละ ละ มึงรู้ไหมกูฝันถึงซีนนี้มานานแค่ไหนแล้ว แต่กูนึกยังไงก็นึกไม่ออก ว่าจะยิงตรงไหนก่อนดี หัว อก หรือหัวใจ แทนคุณไหม คิมเหรอ คิมหรือแทนคุณ แต่ว่าแทนคุณ ถ้าของเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้กินไอ้พอดเกิดไปหรือวะ ระเบิดเหรอหรืออะไร ฉันบอกแล้ว ฝ่ายยุทโธปกรณ์ ส่งแล้วไม่ทันคุณ เป็นเขาเลยนะ ผู้วางค่ายกล โอ้ยกัดมึงรอดอะไรกูวะ มีอีกไหม มีไหมมึงอะไรเนี่ยอีตระกูลรอมึงมากระทั่งโอ้โหเป็นพันคนเหรอวะเนี่ยอีนี้ไม่มีอะไรเลยฉันทำอย่างกับเป็นโฮมอโลนโอ้โห ใครจะไปช่วยอีกรอบ คิมนะ 2 1 ไม่มีอะไรเลยลูกป้าเลิศมาก จัดไปเอริกา เอริก้าอ๋อมันแบบเป็นแก๊สระเบิดอย่างนี้ให้ทำคุณโอเขาว่ามึงตายโอ้โหเอริก้าเก่งกว่าไอพลในพีทไอพวกนี้อีกอะ มาคนเดียวกวาดเรียบเลยจ้ะ โอเคไหมลูก โอเคครับเจ๊กำลังย้อมผมอยู่ โอเค ปิดร้านดีๆนะ มีอะไรก็โทรหาเจได้เลย อะไรวะนี่ดีหน่อยดิ อ๋อจะมาจัดการน้องชายพอสเหรอ ไม่เห็นนะว่าร้านเขาปิด ให้เดานะ จะจับน้อยพอร์ตเป็นเครื่องต่อรอง โอ้โหเก่งกว่าพี่มันอีก หลบปืนทันอ่ะ งงมาก เป็นหัวหน้าตระกูลหลักเถอะ ใช้บาร์เป็นปะมาดิโอ้แม่
ทำซีนเหมือนพวกหนังฝรั่ง เวลาฉากตลก อีกคนนั้นสู้ไปนี่ก็เล่นเกมไม่รู้เรื่อง เก็บปืนมันต้องลากไปยิงจอคอเป็น ดู ตัว ว่า นะ หันกลับมาอีน้องจะรู้ไหมนะจะยกบอกให้ปิดร้าน อุ๊ยเอลิก้าของเซลสารเอลิก้า เอลิก้า ว่าไงหลานรัก ยิงเลย เจ๊กวางมือเถอะ ทุกวันนี้ตระกูลหลักก็ให้เกียรติตระกูลรอง ให้ผลประกอบการที่เท่าเทียมกันอยู่แล้วอะ แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน ฉันไม่ใช่พวกโลกแบบพ่อแกจะหวังแต่เรื่องผลประโยชน์ ผมไม่ใช่อำนาจ มาร์ชมาหาฉัน แล้วแกจะปลอดภัย พ่อต้องยิงแล้วฉันว่าผมว่าแค้นเรื่องพ่อแม่ด้วย ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าอีกกรมันบอกอะไรกับแกบ้าง ความจริงใหม่อีกเหรอ แต่ฉันก็คงเป็นแค่ตัวร้ายสิ พวกมึงนี่มันโคตรเฮี้ยเลยนะ กูกับน้ำพึ่งรู้ความจริงหมดแล้ว เป็นกรยิง แต่มึงยังมีหน้ามาบอกให้เมียกูกลับไปอยู่ตระกูลนั้นอีกเหรอวะ มึงพูดเที่ยอะไรวะ น้ำพึ่งไม่ได้มาจากบ้านเด็กกำพร้า แต่เป็นเพราะป้าของพวกมึงต่างหากแล้วที่ตามฆ่าล้างโคตรตระกูลน้ำพึ่ง ตอนเนี้ยยังมาตามฆ่าตระกูลของกูอีกแล้วสิ ความเหี้ยของพวกมึงเนี่ย มันอยู่ในสายเลือดจริงๆทุบปากน่าสมเพชชิบหาย พวกมึงอ่ะมันก็แค่ไอ้สายเลือดสกปรกที่ไม่ยอมรับความจริง หนังคนละม้วนว่ะ ที่รู้มากไป อยู่ดีว่าใครเล่าใครเป็นผู้กำกับ ใครเป็นผู้กำกับ มึงถึงขั้นต้องยิงเลยเหรอวะ แล้วน้ำพึ่งจะรู้สึกยังไงอะ มา น้ำพึ่ง Multiverse of Madness แหละฉันว่า ไอ้กรมันไม่ได้ตั้งใจอะไอ้กรไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะพี่จะดูแลน้ำพึ่งเองนะน้ำพึ่งน้ำพึ่งน้ำพึ่งไอ้กรมึงเห็นไหมว่ามึงทำอะไรลงไปอะฮะน้ำพึ่งน้ำพึ่งเดี๋ยวอย่าไปเลยนะน้ำพึ่งเดี๋ยว เอาตัวไอ้กันไป ไปกูไปน้ำพึ่ง ผมว่าก่อนชอบน้ำผึ้ง ไปไอ้น้ำพึ่งน้ำพึ่งน้ำพึ่ง กูจัดการปัญหาที่นี่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ก่อนไอ้ชั่ว พามันกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านไป ไปกูน้ำพึ่งน้ำพึ่งไปกู ยังไง มันบอกกับ วะ ฉันว่ามันฆ่าทุกคนหมดแล้ว แต่ที่ไหนได้ มันยังเก็บพวกแกสองคนไว้เก็บคุณบ้าอะไรป้ามึงเร็วกว่าที่มึงคิดไว้เยอะ กว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมึงรู้ไหมว่ามันพรากชีวิตคนที่กูรักไปกี่คนแล้ว มันทำลายทุกอย่าง มันฆ่าน้ำพึ่งคนที่กูรักมากที่สุด เฮ้ยมันใกล้ๆหน่อยสิวะ ได้งั้นมันก็ร้อยคินหมดดิคุณหนูพ่อมันจัดการเองคุณหนู ความจริงคืออะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
อย่าลากไปถึงแบบซีซั่น2นะ อยากรู้แล้วว่า พีช่วยหยุดแฟนเธอหน่อยยิงเลยพีฉันว่า โอ้ยโดนยิงป่ะวะ โอ้ย อ๋อยิงให้เจ็บแขนคนอื่นจะได้ไม่ยิง จะได้จับตัวเป็นตัวประ จัด กัน การเองตามคุณกินไปเดี๋ยวกูจัดการเอง นี่ไง ก็คือชดใช้ที่เคยทำกับฉันมา เอาให้หมดในวันนี้ I'm sorry for everything จะบอกลาเหรอเราจะยอมตายเหรอ โอ้ย หากกูตายวันเนี้ยขอเป็นมึงได้ไหมที่ฆ่ากู พูดเชี่ยอะไร กูรักมึงพีท โอ้ตาย เลือดก็กบปากอยู่ลูก ไม่ตายจ้ะ ไม่ตายจ้า แกล้งตาย แกล้ง นะ ตายจ้า เนี่ยความลับจะมาเฉลยตรงนี้แหละ พ่อคือคนที่ร้ายที่สุด ว่าแล้ว ตูบ น้ำพึ่งก็ไม่ตายจ้ะ น้ำพึ่ง แม่ นี่มันอะไรกันอะ แม่ หรือแม่ความจำเสื่อม แม่จะแบบไม่ปกติอ่ะ พอสามีตายเลยช็อกไหมความจริงอีกม้วนหนึ่งไหม ป้า มึงทำแบบนี้กับน้ำพึ่ง มึงทำแบบนี้ได้ยังไง กูทำเพื่อปกป้องน้ำพึ่ง ไม่จริง บอกกูว่าน้ำพึ่งตายแล้ว ก็เพราะมึงไงไอ้กัน มึงอะทำให้กูต้องโกหก มึงจำไม่ได้เลยวันนั้นที่มึงยิงไอ้พัดตาย เสร็จแล้วเราก็พาน้ำพึ่งกลับบ้าน แล้วมึงก็ย่ำยีน้ำพึ่งจนน้ำพึ่งต้องกินยาฆ่าตัวตาย แต่โชคดี กูยังช่วยไว้ได้ทัน กูถึงต้องปกปิดเรื่องที่น้ำพึ่งยังมีชีวิตอยู่ไว้เป็นความลับไง เพราะถ้ามึงรู้ มึงก็ไม่ปล่อยไว้แน่ มึงทำทุกอย่างเพราะมึงเห็นแก่ตัว มึงโกหกทุกคน ไอ้ก่อน เลิกเสียแซงได้แล้ว หัว อะไรวะ ปวดหัว มึงอะไรหยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว มึงแค่ต้องการอำนาจที่แท้จริง แต่จริงๆ มึงไม่ได้เลวต่างอะไรกับป้าเลย เฮียรักน้ำพึ่งมากที่สุด ก็ไปอยู่กับเฮียนะ เฮียจะปกป้องน้ำพึ่งเอง แล้วทุกคนก็จะได้รู้ความจริง จะได้รู้ความจริงสักทีว่าน้ำพึ่งเป็นอะไรอ่ะ มึงไม่ต้องห่วงนะเวกัสกับมาเก๊ากูจะดูแลให้เอง แม่น้ำพึ่งน้ำพึ่ง
มันโกหกไหนของความจริงอ่ะ ฉันทำทุกอย่าง เพื่อปกป้องแก ตรงไหนวะฉันงง น้อง เนี่ แก ย แล้วก็แม่แก ขอความจริงอีกสักเรื่องสิอะ มันโกหก อย่า พอชป้าผิดเองนะที่ป้าโกหกพอช หลายเรื่องมากเลยอะ แต่ป้ารอวันนี้ วันที่พอชได้เจอแม่ของเขาอีกครั้งหนึ่งป้ากลัวว่า ถ้าใครรู้ว่าน้ำพึ่งยังมีชีวิตอยู่ ไอ้กันคงไม่ปล่อยไว้แน่ ไอ้กันไม่ได้พูดความจริงเลยอะ พยายามทำให้พอชอยู่ใกล้แม่เขาเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าทำเพื่อหลานของป้า ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่สื่ออะฉันงงมากเลยอะ เพื่อน้องสาวของป้าจริงๆ กูอยู่ตรงนี้ ไม่ไหววะ กูอยู่ตรงนี้ข้างมึงเสมอ ถึงให้เกียรติพ่อก็ยังรักพ่อนะ ป้า เวกัสอย่า ถ้าตัวตายป่ะ ไม่ต้อง ออกไป ไว้กัน ต่อจากนี้ไปเนี่ยอาแปะจะดูแลแก แล้วก็น้องแกเอง ยอมไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อะไรวะ ตามไปดูเขาสิ ผม เขาไปอยู่กับเวกัสเหรอ ขอขอบคุณที่ท่านเมตตา ผมยังรัก และภักดีกับตระกูลหลักเสมอ แต่ผมทรยศความรู้สึกตัวเองไม่ได้อีกแล้วครับ ผมขอลาออก แต่เวกัสง่ายไปเนาะ อืม ฝากดูมันด้วยนะ ก็ดูไม่แปลกใจ ก็เหมือนรู้ ฉันว่าเขารู้ทุกเรื่องแหละ ถ้าดูอย่างเงี้ย แผนทุกอย่างเพื่อจะฆ่าน้องชายตัวเอง ยอมเสียแม้กระทั่งชาญ ฆ่าตัวตายแน่เลย ตายไม่ได้จ้ะ เวกัสหยุดมึงจะทำอะไรอ่ะ ไม่เหลืออะไรแล้ว กูอยู่นี่ไงเวกัส
กูอยู่นี่แล้วมึงตามกูมาทำไมพีทกูไม่เหลืออะไรแล้วผมโกมึงตามกูมาทำไมพี่กูไม่เหลืออะไรแล้ว มึงหยุดพูดว่าตัวเองไม่เหลือใครสักทีได้ไหม กูอยู่ตรงนี้ไง แล้วมึงก็อย่าหันหลังให้กูแบบนี้นะพอกูหิว มึงหิวมากไหม ให้คนอื่นพาไปกินได้ไหม มึงกล้าไล่กูเหรอ มึงกล้าไล่กูเหรอเวกัส แล้วตอนนั้นมึงบอกว่าอยากอยู่กับกูทำไม กูเป็นสัตว์เลี้ยงของมึงไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้กูหิว แล้วมึงก็เดินออกมา กูก็ต้องเดินตามหาเจ้าของกูดิ เวกัสหันหน้ามาหาหน่อยได้ไหมเวกัส โอ้ยใครยิงอ่ะไม่เวกัสเวกัสฉันช็อก พอน้ำพึ่งกินยาฆ่าตัวตายเนี่ยป้าก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล โอ้ย แต่ฤทธิ์ยาที่กินเข้าไปเนี่ยมันทำลายสมองบางส่วนทำให้น้ำพึ่งเนี่ยสูญเสียความทรงจำป้าพยายามรักษาอยู่หลายปี แล้วก็ยังมีความหวังอยู่ เอาละมันถึงเวลาที่ป้าจะต้องทำอะไรให้มันถูกต้องสักทีนะ ตามธรรมเนียมของธีรปัญญากูลตระกูลหลักสามารถแต่งตั้งใครก็ได้ ขึ้นเป็นหัวหน้าของตระกูลรอง หากตระกูลรองเสียชีวิตกระทันหัน พอสเหรอ ฉันขอแต่งตั้งพอชลูกชายคนโตของน้ำพึ่งน้องสาวของฉันขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าตระกูลรองนับจากวันนี้เป็นต้นไป แต่ประเด็นคือไม่จำเป็นก็มีก็ได้ไหมตระกูลรองมีแค่ตระกูลเดียวไหม จะมีทำไมเนี่ยมันก็แบ่งสาขาทำธุรกิจสีเทาไปสิมันจะไม่ต้องแบ่งตระกูลหลักตระกูลรองเพื่อเป็นหัวหน้าหน่วยย่อยได้ไหม หรือเขาคิดว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหน ฉันว่าเขาคิดอย่างนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนจบแต่ฉันคิดว่าเขาจะฆ่าน้องชายตัวอยู่แล้วเพิ่งเล่นจบนะลูกอ่ะ
เขาบอกว่าตัวละครเอกจะตายเลยเขาไม่คิดว่าเวกัสจะตายฉันคิดว่าเรื่องเขายังสปินได้อีกนี่เขาจะไม่กลับทำเวกัสทีต่อเลยเหรอนี่ยังจบแล้ว นี่น่าจะเป็นจากในนิยายไปหมดเลยนะครับว่านิยายไม่น่าจะเป็นแบบนี้ตระกูลหลักมีอะไรกับตระกูลรองหรือเปล่ามีแน่ตระกูลรองเตรียมตั้งรับไว้ให้ดีแหละ ตั้งรับจ้ะ จ้ะ จัดให้หนักนะครับ อย่าดีแต่ปาก ตั้งเตารอหรือพอเขารู้ว่าพอลูกชาย2 คนรักกันเขาก็เลยเปลี่ยนแผนเลยเอาพร้อมอยู่ตระกูลรองไปเถอะคราวนี้แทนคุณไม่เกลียดตระกูลรองอะเนาะเป็นน้องสะใภ้ไปละฉันว่าอาจจะไม่ตายก็ได้นะ โดนยิงขนาดนั้นคงไม่เหลือเว้ย เราดูอาจจะไม่ตายฉันก็ลุ้นอยู่สมหนังมันไม่ยอมเล่าอาจจะไม่ตาย หรือภาค 2จะเล่าคู่นี้ทุกเรื่องราวที่ผ่านทุกคำคืนผ่านไป จะบอกว่าเพลงนี้คือแต่งขึ้นมาใหม่ให้เคย วันแบบนี้เรื่อยไปไม่มีคุณค่าอะไรเวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหมแค่เธอจริงๆเพลงนี้มันถูกแต่งขึ้นมาเพราะคู่เขานะพอเนื้อหาของเพลงจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับตัวเขา2 คนอะให้ตัวฉันมีเธอเคียงข้างสวิตช์ Stay สำหรับว่าเช่ถลบลงเหรอว่าคู่นี้ก็จบแบบที่เราคิดแหละ ตระกูลรองที่ประสานเป็นหนึ่งเดียวหมดแก้วกูมีเรื่องเซอร์ไพรส์มึงว่ะ ขอแต่งงานเหรอชุดพลุอย่างนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวกูไปรอในห้องน้ำคนละเรื่อง หมายถึงกูจะชงเหล้าให้มึงชิมเอาได้เดี๋ยวกูไปรอที่บาร์ก็คือวันที่ถ่ายฉากไอ้ที่อยากจับบนเรือก็คือเหมาเรือทั้งวันแล้วก็ถ่ายฉากนี้ต่ออีควาราดาคินพร้อมเสิร์ฟครับแปลว่า
หัวใจของคิน ชิมดู พวกมึงสองคนหวานจังวะ แต่กูเห็นพวกมึงมีความสุขแบบเนี้ยกูดีใจนะ แล้วเวการเป็นไงบ้าง นี่อยากไม่ตาย มันดีขึ้นแล้ว บอกแล้ว วันนี้กูโทรไปให้กำลังใจพีททุกวันน่ะ มันก็เลยอัปเดตเรื่องเวการให้ฟัง ติดต่อพีทอยู่พีทเลยนะอัปเดตให้ ซีซั่น2ต้องมาไขปม ขอบคุณนะสำหรับทุกอย่างเลย ขอบคุณมึงมากกว่า ที่เลือกจะอยู่ข้างๆกู เราจะไม่มีตระกูลหลัก ไม่มีตระกูลรอง เพราะเราสองคนเป็นคนคนเดียวกัน จุดพลุแล้วต้องจุดพลุแล้วล่ะ ก็กูเคยบอกไปแล้วว่ากูจะไม่อยู่ข้างตระกูลหลักไม่อยู่ข้างตระกูลรองแต่อยู่ข้างมึง มีจุดอ่อนใหญ่โตเลยเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้เลยก็คือ ยกให้มึงนะ สัญญา กูจะดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ปุ้งขึ้นมาไหมเป็นปู เขาจะลงทุนไหม I love you อ่ะ CG ก็ได้นะ ส่งให้ป้าดูหน่อยดีกว่า ลูกหลัก ลุกแล้วเขายังประกาศ ผู้ชนะเท่านั้นแหละ คือผู้ที่เขียนประวัติศาสตร์ อีปาโกหกกูว่า ไม่ใช่คนดีนะหรอก แม่ แม่จำผมได้ปะ ปอเช่กับแม่ ผมคิดถึงแม่ ผมอยากเจอหน้าแม่ตลอดเลย นี่ รูปนี้คุ้นๆไหม เคยรูปนี้ไหม แม่จำได้ไหมครับ นี่แม่วาดนะ อยากกอดแม่ไหม แม่ครับ เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึงครับ กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ ท
จบหรอ แค่นี้ใช่ไหม อะไรอ่ะ ต้องหันรู้เลยว่าทำต่อ โอ้ เป็นแบบ end credit มีไงบอกแล้วไม่ตาย เปลี่ยนแล้วเหรอ โดนไปหลายนัดมากถึงรอดฉันงงมาก สักพักแล้วแล้วมึงไปไหนมาแม่ซื้อกับข้าวให้มาเก๊าอ่ะเผื่อตื่นมาแล้วหิว มีโคกิ้งด้วยนะ ถ้างั้นเอริกาต้องรอดนะ เอกก็ไม่รอด โดนนัดเดียวไม่รอด Why you still here ตอบภาษาอังกฤษเลยลูก I love you กูหนีไปไหนไม่ได้ กูเป็นของมึง ถ้ามึงหนีไปตอนเนี้ยกูไม่ว่านะ กูไม่เหลืออะไรละ กูไม่อยากให้มึงต้องลำบาก กูอยากทำตามใจตัวเอง ต่อจากนี้ไปอ่ะ มึงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกูแล้วนะแต่มึงคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตกู มาเก๊าแอบถ่ายไว้รูปมาเก๊า ชอบเวลาเขาเป็นคนปกติอ่ะ เขาก็เป็นคนปกติ อันแน่แหมไม่ทันไร ไม่เบานะเราเนี่ย เดี๋ยวน้องจะมีบท ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับพี่สะพ้าย พี่สะพ้าย ครับ ไม่มีเซนเดอร์ใช่ไหม ตื่นมามึงไม่ส่งเสียงเลยเนาะ ก็แอบฟังอยู่เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน มาเขิน เอามาเลยด้วยนะ เอ็นดูโอ้ยน่ารักมีชอบหาว่ามิสเซนเดอร์ไง ต้องพูดดักไว้ก่อน ไม่บริบูรณ์เห็นไหม ไม่ขึ้น to be ไม่ continue เอ็นด้วย ไม่เอ็นไม่ to อะ be ไรทั้งนั้น continue ไม่อะไรทางนั้น ก็ แต่ไม่รู้รออีกนานแค่ไหน ไม่รู้รออีกนานแค่ไหน แต่คิดว่ามีภาค 2 แน่นอนนะ แต่คงอีกสักพักใหญ่เลยล่ะ พักใหญ่ เพราะว่าต้องมีโวทัวร์นู่นนี่นั่น ใช่ กว่าจะเตรียมการบทก็อาจจะไม่เสร็จ คือถ้าบทเขียนมาลวกๆมันเขียนไม่ได้ เพราะนี่เขาเขียนมานานเขาทำมานานพอสมควร เป็นสักพักเลยเป็นปี เป็นหลายปีเป็นหลักปีเพราะฉะนั้นมันไม่ออกมาเร็วแบบนั้นหรอกแต่คิดว่าเขาก็เผื่อไปแล้วแหละว่าจะทำอะไรต่อไป แต่นี้คุยกับเพื่อนเล่นๆนะ อยู่กับคนนอกวงการบอกว่า ถ้าเขาไปเวิร์ทัวร์กลับมาทำทีเซอร์สักปลายปี ปล่อยทีเซอร์ต้นปีแล้วให้ดูสักกลางปีหน้า แต่มันก็เร็วไปอ่ะ มันเร่ง แต่นี่คือแต่ได้คุยกับเพื่อนนะ มันเร่งไม่ได้ คือ ไม่ได้ แต่ต้องเข้าใจนะคินพอร์ตอันเนี้ยมันทำแบบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถูกป่ะเขาก็ให้เวลากับมัน แต่ณวันนี้มันอาจจะมีเพรสเชอร์เรื่องของกระแสเรื่องของอะไรต่างๆนานาอาจจะมีสปอนเซอร์เข้าง่ายขึ้น อาจจะทำอะไรง่ายขึ้นก็ได้นะ แต่เรามันจะมีสิ่งนี้คือเวลาภาค 2 มันจะเละถ้ารีบภาค 2 ไม่ควรรีบก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปสปอนเซอร์มันเข้าอยู่แล้วแหละเขารู้กระแสเมื่อไหร่ก็เข้าได้ แต่แฮงว่าอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเขาอาจจะประกาศในงาน World Tour เนี่ยที่จะจัดว่าแบบว่า to be continue นะหรือว่า season 2 is coming อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่า แต่อย่านานนะ แต่บางทีมันอยู่ช่วงเวลานะบางทีถ้ามาผิดช่วงเวลามันก็จะแบบมันก็ไม่เหมือนกันโอเคทีนี้พูดถึงความที่มันจะไปต่อก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพูดในพาร์ทนี้นะพาร์ท EP นี้นะพูดถึงการจะไปต่อก่อนคิดว่าถ้าไปต่อเนี่ยมันคงไปต่อเรื่องพ่อนี่แหละแฮมว่ามันมีหลายๆอย่างที่คิดว่าความจริงไม่ใช่ความจริงทั้งหมดและเขาทิ้งคาไว้ให้สามารถจะเล่าต่อได้ว่าจริงๆแล้วที่พ่อเล่าก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันก็งึกก็งักอะแล้วเสร็จแล้วก็แม่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างแม่เหมือนไม่ได้จะพูดเหมือนมีอะไรบางอย่างแต่โดนกินยากดประสาทอยู่อะไรเหมือนฉันไม่ได้พูดความจริงไม่ได้ฉันอะไรไม่ได้ฉันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ฉันพูดออกไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยและพ่อประโยคที่พ่อพูดประโยคสุดท้ายเลยคือว่าคนที่ชนะคือคนเขียนบริษัทมันก็คือเขาชนะเขาเลยเขียนความจริงทุกอย่างได้ใหม่เขาเลยรีไรต์ได้แต่จริงๆแล้วความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นและไม่รู้ความจริงมันจะมีใครรู้หรือเปล่า ER มันเนี่ยก็โดนยิงตายไปแล้วคือมันไม่รู้ว่าใครที่คนนั้นจะรู้ความจริงไงพี่ว่านะโปรเจกต์เนี้ยมันจะไปต่อได้ก็คือมี2ตัวละครที่มันจะเป็นตัวไขความลับคือคิมพี่ว่าคิมอาจจะยังสืบต่อใช่เพราะว่าสิ่งที่คิมสืบมาทั้งหมดอ่ะมันยังไม่จบเลยใช่แล้วพี่ว่านะจุดนึงอ่ะแม่น้ำพึ่งก็น่าจะมีอาการดีขึ้นและพูดอะไรบางอย่างแล้วปฏิปต่อเหตุการณ์ได้ใช่แล้วพี่ว่าตัวพอชเองอ่ะ
ในเมมโมรีเขาลึกๆอะไอ้ที่มันจิ๊ดๆอยู่ในหัวมันยังออกมาไม่หมดคือคำว่ามันไปหลายต่อได้หลายเวแล้วมันเป็นเวที่คำว่าคนอ่านนิยายก็ไปไม่ถูกมันทำให้เราเดาไม่ออกว่าอะไรคือสตอรี่ไหนคือเรื่องจริงที่กรเล่าครั้งแรกกันมาเล่าต่อแล้วกรก็มาเล่าอีกทีหนึ่งตอนจบเราไม่รู้ว่าอะไรอ่ะคือของจริงไม่หรอกพี่ว่ากรอ่ะคือเขาพยายามจะสร้างเรื่องโกหกไว้หลายออปชันมากเขามีแผน A มีแผน B แล้วก็แผน C ถ้าแผน A มันไม่เวิร์กไปที่แผน B แผน B ไม่เวิร์กไปที่แผน C พี่รู้สึกว่าคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะสุดๆอ่ะคือตั้งแต่ day 1ที่เขาม็อกอัพคนหนึ่งขึ้นมาให้ไอ้พอชไปหาถูกแล้วมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆมันมีหลายสตอรี่ที่เล่ามากจนแบบเฮ้ยอะไรของจริงวะสตอรี่ไหนคือเรื่องจริงกันแน่มันเหมือนกับทุกๆสตอรี่ที่เขาพูดออกมามันคือการวางแผนไปในหมากของเขาพี่ว่ามันมี2เรื่องที่มันผิดสังเกตมากคือถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ทำไมไม่หาที่ปลอดภัยส่งแม่กับลูกเขาไปอยู่ด้วยกันถูกปะแล้วบอกคนที่เป็นบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ส่งไปแล้วดันติดการพนันถ้ารู้ว่ามันเฮี้ยขนาดนั้นคนส่งไปก็ส่งคนใหม่ไปดูแลสิทำไมถึงยอมให้หลานน่ะถ้าเป็นหลานที่รักจริงๆทำไมต้องใช้ชีวิตลำบากแบบนั้นปากกัดตีนถีบหาเลี้ยงน้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนจริงๆพูดง่ายๆเหมือนกรต้องการแค่น้ำผึ้งคนเดียวนะใช่ ฉันไม่ได้อยากได้ลูกพวกแกมาอยู่เป็นลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันรักน้ำผึ้งแฮมคิดว่าในตัวละครอย่างกรจริงๆกรรักน้ำผึ้งด้วยซ้ำแล้วไอ้กันก็รู้ว่าพี่กูเนี่ยแหละจะเอาคนที่กูรักไปตัวดีเลยอ่ะแล้วสุดท้ายพี่ว่านะเขาไม่ได้อยากได้แต่สุดท้ายจับพัดจับผูคินกับพอชรักกันแล้วเขาก็คิดว่าถ้าจะต้องเอากำจัดกันแล้วเหมือนให้เวกัสขึ้นมาทำไมไม่เอาพอชไปเลยล่ะแล้วก็รวบตึงเพราะว่ามันมีประโยชน์หนึ่งที่กันพูดว่าพี่กูหวังแต่เบเนฟิตคือหวังแต่ผลประโยชน์หวังแต่ผลกำไรไม่ได้สนใจเรื่องจิตใจของใครเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่าประโยชน์นี้คือประโยชน์ที่สำคัญแล้วการพูดด้วยความรู้สึกแบบเจ็บแค้นด้วยทำรู้สึกว่าการที่เขามาวันนี้เขาไม่ได้หวังจะเป็นหัวหน้านะเขาไม่ได้หวังเรื่องผลประโยชน์แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องขึ้นเป็นใหญ่เพราะว่าอาจจะเกิดจากความที่พี่เขาทำกับเขาไว้เยอะก็ได้แล้วเขากลัวว่าหนึ่งเขาจะเป็นเหยื่อแล้วพี่ว่าอีกประโยคนึงที่เขาพูดว่ามึงก็เหมือนพ่อเหมือนป้าเข้าใจป้าพี่เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วก่อนก็อาจจะถูกสอนถูกเติบโตมาในครอบครัวแบบนี้ให้หวังแต่ผลประโยชน์มุ่งแต่ผลประโยชน์และอะไรที่ฉันได้ฉันต้องชนะฉันต้องเป็นคนชนะถึงจะแล้วพี่ว่าอย่างกันเขาสอนลูกด้วยวิธีไม้แข็งคือเขาใช้ความรุนแรงถูกปะแต่พี่ว่าก่อนฉลาดเขาใช้ไม้อ่อนรู้ว่าคนไหนต้องด้วยวิธีไหนตะล่อมด้วยวิธีไหนถึงยอมทำแล้วทำไงให้ลูกลุกขึ้นมาสู้ถ้าตัวเองตายลูกก็ต้องสู้แล้วมันฉลาดตรงที่ว่าแฮมว่าถ้าเขาจะวางเขาวางให้กันต้องตายอยู่แล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาจะบีบให้ยังไงให้กันบุกตระกูลใหญ่วิธีทำก็คือเขาต้องตายเลยเพื่อให้กันตัดสินใจแบบบุกตระกูลใหญ่แล้วก็เป็นการกำจัดเส้นหนามของพวกคนที่เป็นฝ่ายลูกน้องกันด้วยที่อยู่ในตระกูลหลักก็คือไอ้2ตัวนั้นที่คินยิงไปรู้สึกว่าเขาวางหมายไว้แล้วว่าเกมนี้ฉันกินรวบนะจะกินรวบได้กันต้องตายก่อนแล้วกันจะตายยังไงก็คือฉันต้องตายแล้วเพื่อล่อให้กันมาแล้วกำจัดกันแล้วกันคิดว่าเขาคงจะเก็บกันเองเพราะเขาคิดว่ากันคงต้องมาห้องเขาสักอย่างเพราะกันวิ่งมาที่ห้องนี้เลยไงแล้วกันก็เดาไม่ผิดว่าก่อนมันยังไม่ตายอะไรเงี้ยแต่พี่แค่สงสัยว่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะยอมออกมาว่าฉันไม่ตายตอนทุกอย่างมันจบแต่ทำไมเขาเลือกที่จะออกมาตอนที่แบบไคลแม็กซ์ใช่อันเนี้ยแฮมไม่แน่ใจว่าบทมันเขียนตั้งใจหรืออะไรแฮมรู้สึกว่ามันมีฉากที่เหมือนกรมันตั้งใจเปิดประตูเพื่อเขาจะไปห้องลับรอให้คนมารอทุกคนมาแล้วค่อยเปิดประตูแล้วเข้าไปพร้อมกันแล้วให้เห็นว่าฉันเข้าประตูนะแฮมรู้สึกแบบมันดูตั้งใจมากเลยมันดูเหมือนวางไว้แล้วอะไรเงี้ยทั้งที่จริงแบบทำไมก็ซ่อนอยู่อย่างนั้นก็ได้รอให้ทุกอย่างเคลียร์จบแล้วฉันออกมาก็ได้ทำไมต้องรอแบบนั้นแต่เอาจริงๆนะหรือจริงๆเขาต้องการคนยืนยันว่าคนนี้คือน้ำผึ้งจริงๆถ้าไม่มีการตรงนั้นก็ไม่มีใครรู้จักน้ำผึ้งถูกปะหรือจริงๆคือจริงอย่างนึงคือจริงๆอีกอย่างนึงคือเขาต้องการเอาพอชคือเขารู้อยู่แล้วว่าลูกเขาต้องต่อจากเขาแล้วเขารู้แล้วเขาไม่สามารถจะแยกพอชจากลูกเขาได้การที่ทำให้พอชเชื่อในตัวเขาอย่างถึงที่สุดนั่นคือเอากันมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าคนนี้คือน้ำผึ้งและฉันดูแลเป็นอย่างดีเพราะเขาคงรู้ว่ากันมันคงจะไปเป่าหัวพอชอีกรอบนึงแหละที่เป่าหูพอชยังไงทำให้กันมันต้องแบบแพ้ฉันให้ได้โดยการที่น้ำผึ้งนี่แหละคือไม้สุดท้ายที่ถ้าพอชมาเห็นกันมาเห็นแล้วฉันเปลี่ยนเรื่องตรงนี้ได้ฉันจะชนะแล้วฉันก็ยิงหัวกรไปก่อนยิงหัวกันไปก่อนให้กันจะพูดความจริง
นี่คือโหความร้ายกาจมากคือวางไว้หมดแล้วอะพี่ว่าเอางี้เนื้อเรื่องระหว่างทางไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะแต่อีปมสุดท้ายใน EP นี้คือฉันงงหลายรอบมากทีเนี้ยต้องตินะอันนี้ขอตินะรู้สึกว่าการที่ปมสุดท้ายมาใน EP นี้ EP เดียวอะแถมว่าเยอะไปแถมว่ามันแน่นแล้วมันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจนแบบแถมว่ามันดูไม่สนุกแล้วมันดูไม่สนุกแล้วมันดูอึดอัดแถมว่ามันแน่นเกินไปเพราะว่าปมทั้งหมดเหมือนที่คนพูดเลยว่าปมมันใหญ่มากแล้วพอปมมันใหญ่มากมันมาอยู่ใน EP เดียวอะระเบิดอยู่ใน EP มันเหมือนกับมันเข้าใจแค่ว่าเข้าใจมุมมองของการทำเขาคงต้องการทำเหมือนซีรีส์ฝรั่งที่แบบปึ๊บปั๊บเพราะว่าเทคนิคของเขาอะตั้งแต่ตอนที่ตัวของพอชเข้ามาอยู่ในบ้านและจำความทรงจำเก่าได้แล้วต้องไปซ่อนอยู่ในตู้มันเป็นเทคนิคของการทำคล้ายๆซีรีส์ฝรั่งหรือแบบซีรีส์ต่างประเทศที่แบบว่าเหมือนกับภาพซ้อนภาพแล้วก็ไปอยู่ในที่เดิมแล้วเห็นภาพวิธีการทำคล้ายๆกันเลยได้ยินเสียงแต่ฉันน่ะก็คาดหวังนะถ้าเข้าไปขนาดนั้นแล้วมีซูมกล้องขนาดนั้นแล้วมันควรจะรู้ความจริงมันจะเห็นได้แล้วปะวะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันคงเห็นแค่ภาพที่พ่อตกมาตายไงมันก็อยู่ในตู้นั้นในมุมของตู้นั้นน่ะมันเห็นแค่พ่อตกมาตายหนึ่งไงมันคือพาร์ทอีพาร์ทสองคือหลังจากพ่อล้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตอนแม่วิ่งเข้ามามันไม่รู้ตรงนั้นแหละเพราะจริงๆสุดท้ายมันเป็นเรื่องของคนสองคนเล่าแต่ภาพที่อยู่ตรงนั้นน่ะพอเห็นแค่พ่อล้มสิ่งที่พ่อจะไม่เห็นเขาอาจจะลืมเสียงใช่เพราะเขาอาจจะไม่เห็นเสียงว่าแม่วิ่งมาตอนไหนอะไรมาตอนไหนใครเป็นคนห้ามใครเป็นคนพูดใครเป็นคนยิงเสียงปืนอีกกี่ครั้งและพี่ว่านะตอนนั้นน่ะเขาอยู่และเขาเห็นว่าสุดท้ายพ่อเขาล้มแม่เขาเข้ามาแล้วใครเป็นคนจัดการต่อหลังจากนั้นพี่ว่ามันยังอยู่ในความทรงจำเขาแต่เก็บเอาไว้มันเก็บเอาไว้เพราะต้องเข้าใจว่าเขากดเอาไว้จนเขาลืมนะมันคงจะยิงออกมายากอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เทคนิคแบบนั้นน่ะทำให้เทคนิคใน EP เนี่ยค่อนข้างเล่าสลับเป็นอะไรไหมมันทำเหมือนต้องการจะให้เราพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาให้คนตื่นเต้นให้เราคิดเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรามันโอเคมันดีแต่เราว่ามันด้วยความที่ปมมันใหญ่จนคนดูเดาไม่ออกแล้วมันคนดูไปไม่ถูกมันมาแน่นไปหน่อยใน EP เหมือนลากกันมาตั้งไกลเนาะสุดท้ายปล่อยก็ปล่อยแบบและที่บอกมันเยอะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ไงมันยังมีเรื่องเวกัสพีทมันจะมีเรื่องของคิมเช่มันจะมีอีกหลายๆเรื่องที่ยังต้องเล่าอยู่แล้วมันเลยเหมือนกับพอมันต้องมาเก็บเล่าใน EP นี้หมดมันเลยมันโหจริงๆมันควรจะเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างคิมกับเช่ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะและถ้าเขาจะไม่ได้คบกันก็ไม่เป็นไรแต่ให้มันจบไม่ต้องมาแบบมาบิวอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าจังหวะที่เหมือนตัวเช่ลุกขึ้นมาแล้วเห็นคนนอนตายเป็นเบื่อเช่ไม่รู้หรอกใครมาปกป้องฉันคือว่าซีนนั้นน่ะจะมาเป็นซีนแค่ตัวคิมมาปกป้องแค่จบก็ได้และไอ้คิมเช่ที่เหมือนส่งคลิปให้กันน่ะจะไปอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะก็ยังไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยทำรู้สึกว่าแต่แบบด้วยความที่พอมันเขาต้องการให้มันเป็นไคลแม็กซ์ทุกอย่างของทุกตัวละครมาขมวดอยู่ใน EP นี้มันเลยแบบมันเลยแน่นไปหมดเลยพี่ว่ามันไม่จำเป็นต้องจบพร้อมกันมันมีบางคนจบก่อนเพื่อรอส่งคู่หลักหรือเรื่องหลักเส้นเรื่องที่มันยังไม่จบมาเคลียร์กันดีกว่าแต่ทำให้เหตุผลให้ผลช่วยเพราะว่าเขาไม่มีเวลาลงอีกวันหนึ่งหมายความว่าไงเขาต้องการ15 EP แต่เขาไม่มีช่องไม่มีสล็อตของช่องวันให้ลงแล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องให้มันยัดอยู่ใน14 EP ในชั่วโมงครึ่งมันเลยมาอยู่ตรงนี้มันเลยหนักเพราะจริงๆถ้าแฮมตัดเราว่าตัดแบ่งได้ตัดแบ่งจังหวะตัวกรเข้าไปในห้องและตัดตรงนั้นตึดแล้วไปเล่าต่อใน EP ถัดไปก็ยังได้ให้ทุกคนมันตัดแบบลุ้นว่าเฮ้ยตกลงน้ำผึ้งยังไม่ตายและตัดฉึบแล้วไปเล่าต่อ EP 15ยังได้แต่เขาด้วยความที่มันเล่าต่อไปเลยมันเลยเยอะเห็นว่าอาจจะเหตุผลแบบนี้ทีนี้พอดูแบบนี้แล้วก็เลยคิดว่าโหมันเหมือนเรื่องไม่จบจริงๆมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่บริบูรณ์เอางี้ดีกว่ามีตรงไหนจบบ้างไม่มีตรงไหนจบเลยมันมีอีกหลายตรงเลยที่แบบยังมันต้องเล่าได้อีกเงี้ยแล้วเราคิดว่าเรื่องภาคหน้าให้เดาเลยนะไม่ใช่เป็นเรื่องสปินแล้วตอนแรกเข้าใจว่าจะมาเล่าเรื่องของพีทเวกัสแล้วมาเล่าเรื่องของตัวคิมกับเช่ไม่ใช่แล้วก็ยังเล่าเรื่องของพอชกับคินไปอยู่เนี่ยแหละแล้วก็2ตัวละครนี้ก็ยังเข้ามาเหมือนเป็น3ตัวเล่า3เส้นเรื่องไปเรื่อยๆแบบนี้แหละก็ยังเข้ามาวนเวียนเจอกันเพราะว่าถ้าพอรู้ความจริงที่มันมากกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกวันนี้แบบเป็นแฟนกันแล้วหวานชื่นเลยยืนอยู่บนเรือเหมือนกับทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบในเรื่องความรักของเขาแต่เรารู้สึกว่ามันไปต่อในอีกแง่นึงได้เพราะว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้มันไม่มีฉากที่ตัวพอชกับปอร์เช่จะมาหาแม่และก่อนแม่แล้วนึกสภาพนะหลังจากเหตุการณ์1 เดือนกว่าพอจะพาเช่มาหาแม่แล้วพี่ว่าไอ้สมุดวาดไอ้ฟีนิกซ์อะไรอย่างเงี้ยความหมายมันหมายความอยู่แล้วอิสระอีกครั้งกลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้
แล้วฟินิกซ์เกิดจากกองเท่าฐานนะฉันรู้สึกว่ามันต้องตายก่อนมันต้องตายก่อนมันจะฟื้นคืนชีพฉันรู้สึกว่าแม่เนี่ยต้องฟื้นคืนชีพมาใช่ฉันรู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรแบบนี้แหละมันคงแบบมีนัยยะของมันอยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าคงต้องไปต่อกันแต่ทีนี้พอมาถึงเรื่องของพาร์ทที่เป็นพาร์ทที่เราเมื่อกี้เราตลกโปกฮามากคือพาร์ทของการบุกมาของตระกูลรองผมรู้สึกแบบคือมันไม่ make sense หลายอย่างมากซึ่งเรารู้สึกแบบมันไม่เกี่ยวกับงบนะรู้สึกมันเกี่ยวกับการที่เหมือนกับเขาต้องการเค้นให้เหมือนตัวละครหลักมันได้บู๊อะจนเกินไปจนความรู้สึกแบบเฮ้ยตระกูลหลักอะคนแค่นี้หรอมันไม่สมน้ำสมเนื้อใช่ตระกูลรองมาเป็นกองทัพคือถามพี่นะตัวประกอบอาจจะไม่ต้องเยอะมากแต่มันให้เห็นแอคชั่นของทั้งสองฝ่ายที่มันสูสีกันจำนวนหัวมันพอๆกันแล้วมันเคี่ยวกันนานหน่อยฉันต้องเห็นเหมือนกับ Avenger Assemble อ่ะธานอสมาฝั่ง Avenger มาฝั่งกองทัพเจอกองทัพนี่ไอ้นี่มาแบบเป็นกองทัพอีนี่มากันอยู่แบบกลุ่มกระตึ่งนึงเอริก้าคนนึงเอริก้านี่คนเดียวสาดกระสุนฉันสงสารเอริก้ามากแต่ก็เอริก้าเป็นตัวละครป๊อปอัพที่ฉันก็แบบหุยเอามาแล้วมันทำให้มีสีสันนะก็ชอบอยู่อะไรเงี้ยเข้าใจแต่คือรู้สึกว่าเธอมันมีเอริก้าอีพลก็นอนกองไปแล้วอี2ตัวนั้นก็มัวแต่คุมคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องยี่เหลือก็มาเลยก็ไม่รู้อีพีก็ไปอยู่คนนั้นมันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะก็แงงที่ตอนเทรนนิ่งนะโอ้โหทำมันเป็นร้อยเป็นพันใส่สูตรกันดูเท่มากถึงเวลาสู้จริงมีแต่เสื้อฮาวายว่ะหรือไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นอยู่หรือมันจะล้างรถอยู่ไม่รู้เรื่องว่ามีตึกเกิดอะไรขึ้นอารมณ์แบบเธอตระกูลหลักอ่ะมันก็ต้องแบบเธอการที่เธอเซฟตี้ตัวเองอยู่ข้างบนอ่ะหมายความว่าเธอต้องมีวิธี security คือการตัดลิฟต์นะหรือว่าไม่มีบัตรไม่มีคน identity ก็เข้าไม่ได้นี่อีตัวตระกูลลองขึ้นมาได้ปกติมากเขารู้สึกคือถ้าแบบ security ข้างล่างรู้แล้วมีเกิดเรื่องอ่ะเป็นฉันก็ต้องกดหยุดลิฟต์แล้วล็อกลิฟต์ให้ลิฟต์ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้มันบีบอยู่ที่ทางบันไดหนีไฟทางเดียวแล้วทุกคนก็ไปดักยิงอยู่ตรงนั้นก็ได้คือมันมีป้อมปราการในการเตรียมแผนเยอะไปหมดเลยทำรู้สึกแบบเฮ้ยนี่คือแบบตระกูลรองพี่ว่ามันจะเข้าง่ายไม่เป็นไรแต่พี่แค่รู้สึกมันไม่สมน้ำสมเนื้อใช่มันน้ำหนักมันไม่เท่ากันมันจนเหมือนกับมันบีบเค้นให้ตัวละครอย่างคินกับพอชต้องออกมาบู๊แบบเป็นแบบมิสเตอร์แอนด์มิสซิสสมิธหนีกันอยู่2คนแล้วก็สู้กับตัวร้ายเป็น100อย่างเงี้ยใช่คือแบบใช่เหรอวะแล้วไอ้ตัวเพื่อนๆมาจากไหนกันทีละไอ้พวกลูกน้องก็มาทยอยมาเมื่อหัวหน้าชนะแล้วทยอยมาทีละคน2คนทยอยมาจนถึงขนาดบ้านแล้วก็มายิงเวกัสอีกกูแบบกูงงมากขนาดคุณยอนบอกว่าออกไปเดี๋ยวฉันจัดการเองก็ยังวิ่งตามมายิงได้ฉันงงมากอาจจะเป็นคนอื่นไงอาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่รู้ว่าคุณกรสั่งก็ตามมายิงอะไรอย่างเงี้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเวกัสไม่ตายนะจ๊ะคือฉันคิดว่าณตอนนั้นน่ะมึงตายแน่ๆมึงโดนไปตั้งกี่นัดแล้วนิ่งสนิทเลยอ่ะนี่เมื่อกี้แบบเสียไม่แม้แต่จะพูดลาเสียใจที่ช็อกมากอ่ะคือตอนแรกคือช็อกไปรู้สึกแบบเฮ้ยเขาจะไม่เล่นตัวนี้ต่อจริงเหรอวะคือเขาพลิกแบบใจเด็ดมากในที่ยอมฆ่าตัวละครตัวนี้คือเขากลับไม่ให้ตัวละครตัวนี้ต่อวะหรือจริงๆเขาถ่ายเผื่อวะไอ้ถ่ายที่นอนกอดกันอยู่ในห้องรักษาตัวอาจจะตายใหม่เพราะจริงๆเราตายไงจริงๆเราตายจริงเห็นบ้านแล้วมันมากระแสดีกระแสดีก็คิดว่าไปต่อได้อะพี่น้องเลยมาทำเป็นไซส์สตอรี่ตอนจบใช่ตอนท้ายหรือเปล่าฉันไม่รู้สังเกตเอาไปดูเดี๋ยวไปดูอีกรอบนะว่าทรงผมเดียวกันเลยไม่รู้ต้องแต่จริงๆคือมันแบบมันนอนเนาะมันแบบมันไม่ make sense ในหลายๆบริบทอะไรเงี้ยอีคุณชาญโดนไป4 นัดตายอีนี่โดนไป3-4 นัดไม่ตายฉันงงมากอีคุณชาญนี่แต่คุณชาญก็เก่งมาก4 นัดก็ขึ้นมาแบบเขาขึ้นไปแล้วนะครับสามารถรับโทรศัพท์โทรออกได้อะไรเงี้ยโอ้โหและท่านอนตายคือแบบเท่มากอ่ะคุณชาญเขาเท่มาแต่เริ่มก็ต้องเท่แล้วความรู้สึกคือแบบพ่อยอมแม้กระทั่งฆ่าคุณชาญเพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มายอมเสียลูกน้องคนสำคัญนะคือลมแบบอีพ่อนี่ก็วางแบบสุดฤทธิ์อะถ้าถามจริงถ้าเกมเนี้ยนะพ่อเดิมผ่านด้วยวิธีเนี้ยแล้วมันจะพลัดจะปลูกไม่พลาดขึ้นมาลูกตายอ่ะคินโดนยิงตายอ่ะอีพ่อยังอยู่ไงไม่เป็นไรยังมีแทนยังมีคิมฉันว่าอีพ่อคิดไว้หมดแล้วคือไอพ่อคิดแค่ว่าไอตระกูลรอต้องตายวันนี้คิดแค่นั้นแหละส่วนใครเหลือก็เอาคนนั้นแหละมาเป็นหัวหน้าต่อไม่เป็นไรแต่พ่อไม่คิดเผื่อเลยว่าดูดิลูกตัวเองจะเกือบตายเลยเนี่ยเพราะไอ้ตระกูลกูนี่ไม่เหลือใครที่จะสู้กับมันฝั่งนั้นได้เลยงงมากอันนี้คือแบบรู้สึกตรงนี้รู้สึกว่าถ้าพ่อวางแผนมาเพื่อให้ตระกูลตัวเองชนะสิ่งที่พ่อมีควรมีเป็นกองทัพเข้าใจปะให้ดูตระกูลหลักให้ดูตระกูลรองมันดูแบบสู้ไม่ได้เหมือนถ้าฉันจะต้องแกล้งตายฉันต้องรู้ว่า
อีกันมันต้องยกพวกมาใช่ไหม แล้วฉันต้องรู้ว่าฉันต้องชนะ เตือนลูกๆฉันหรือคนในบริษัทก่อนว่าเตรียมพร้อมนะจ๊ะ หรือไม่ต้องเตรียมแต่ต้องรู้ว่าศักยภาพของลูกฉัน พร้อมไหม จะสูสีหรือชนะ ไม่ใช่เหมือนจะปางตายขนาดนี้ คือถ้าอีลูกเนี่ยโดนอีคุณกันยิงในตอนนั้นก็คือตายก็คืองงมากแบบ อะไรมีแทนคุณเป็นความหวัง มีคุณคิมอยู่คือพ่อมันแบบฉันก็แบบมันดูเป็นการวางหมาที่มันดูฉากบูทั้งหมดฉันรู้สึกมันแบบมันเป็นการเค้นให้เห็นฉากบูมากจนเกินไปโดยที่ขาดความสมเหตุสมผลในหลายๆประเด็นแต่ก็ว่าไม่ได้นะเขาก็ยังมีซีนแบบโอ้โหซึ่งก็ชอบไหมรู้สึกว่าเขาไม่ยอมปล่อยไปจริงๆไม่ยอมหลุดไงขนาดบูก็แบบมิสเตอร์มิสมิธแต่ก็เหมือนจำได้ไหมคือความมิสเตอร์มิสมิธอ่ะมันจะมีการจู่จีกันระหว่างตอนที่สู้อยู่อะไรว่าเขามันยิ่งแบบเขาคงใช้รูปแบบมันเป็นวันที่เฉลยไงคือตอนนั้นเขาทะเลาะกันเพราะว่าเขารู้ว่าต่างคนต่างโกหกแล้วก็เป็นนักแสดงเลยสู้กันสุดท้ายก็คือโดนฆ่าแล้วก็เลยรวมตัวกันช่วยจะสู้แต่จังหวะนั้นมันก็มีความเซ็กซี่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกันมันก็แบบมีความลวงเป้านิดนึงให้รู้ว่าฉันก็ไม่ได้ลวงเป้าควักปืนผิดมีปืนสำรองอยู่ตรงนี้จะตายกันอยู่แล้วมีปืนสำรองอยู่นี่กูงงมากปวดจะปวดดีว่าเอริก้าออกมาช่วยคุณหนูคะหนีไปแล้วฉันชอบที่เอริก้าถืออีโคมไปนั่นมาจุดระเบิดอีกเลยยิงปืนต่อผูมีผูอะไรมาด้วยโอ้แต่ถ้าฉันเป็นดีไซน์นะฉันจะให้เอริก้าถือปืนกลสะพายแร่งอย่างเงี้ย2 อันก็อยู่อย่างนี้เลยใครจะมาทำคุณหนูกูไม่ได้แล้วก็ตึ้งอย่างเงี้ยมันคงจะเท่เลยคงจะเท่เป็นแบบปืนกล2 อันอ่ะแต่คือแบบจริงๆอ่ะคือถ้าไม่ได้มีเอริก้าอีตายหมดแล้วอะใช่คือแบบคุณพ่อต้องคิดว่าเอริก้ากูเก่งมากเป็นตัวละครลับที่เก่งมากใช่โอ้ยคือโอเคยิ่งพูดก็ยิ่งขำยิ่งพูดเหมือนมันไม่มีความอะไรแบบแมงเซนเลยตรงนั้นแต่ท้ายตัวละครก็รอดมาได้จนมาเจอเหตุการณ์ที่พ่อเขาสร้างเรื่องขึ้นมานะฮะก็ต้องมารอดูว่าภาค2จะเป็นยังไงแต่คิงแบบนี้ค้างคามากนะถ้ากับจบแค่ความรักของ2ตัวละครความรักของคิมเช่เนี่ยเรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ววันที่เราไปงานเปิดตัวเนี่ยผู้จัดเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้ความรักของคิมเช่มันแบบคาราคาซังแบบนี้เผื่อไว้ก่อนแบบคาราคาซังหมายความว่าตอนจบก็ยังไม่รู้เลยไหมเขาจะกลับมาคู่กันหรือเปล่าไม่รู้ค้างเลยแบบนี้อุ้ยแต่จริงๆนะพี่แค่รู้สึกเสียดายเจฟพี่ว่าเจฟมีเสน่ห์ในการแสดงนะถึงแม้บทเขาจะไม่ได้เยอะพูดน้อยแต่ว่าพี่ว่าการแสดงอารมณ์เขาอะดีเพราะเขารู้สึกเขาต้องเก็บทุกอย่างเป็นคนอินโทรเวิร์ตอะแต่อีกฝั่งหนึ่งเช่ก็คือเป็นเด็กอะคือเด็กมันก็คือปั๊ปปี้เลิฟสดใสอยากจะรักก็รักอยากจะชอบก็ชอบแต่พอโดนปฏิเสธมันก็เสียใจก็หมดก็เป๋อะหาทางออกไม่เจอวันแรกที่ผู้จัดนะบอกแฮมบอกว่าให้ลองดูตัวละคร2ตัวนี้ให้ดีนะเขาอะเค้นเยอะมากแล้วเขารู้สึกว่า2ตัวละครนี้เล่นยากมากแล้วเขาต้องเก็บเล่นแบบเก็บเล่นแบบเอาไซด์อินเล่นเหมือนกับแบบรับมาทั้งหมดเลยแต่ทุกอย่างอยู่ในข้างในอยู่ข้างในพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วตัวคิมมันไม่ค่อยพูดอยู่แล้วมันต้องเก็บไว้หมดอย่างเงี้ยแล้วบอกให้สังเกตตัวละครนี้ดีว่าน้องๆเล่นดีมากแล้วพอเราเห็นจบรู้สึกว่าเขาเล่นดีจริงก็ยังชมอยู่เหมือนเดิมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวละครไหนเล่นดรอปเลยแล้วมันสมูทไปหมดเลยทั้งเรื่องแม้แต่แบบเราอึ้งมีคนที่ดูเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนคลับนะแต่เหมือนเขาเป็นแบบแฟนละครอย่างเงี้ยเขาดูแล้วเขาบอกว่าเขาชอบตัวละครของพีทกับเวกัสมากเขารู้สึกว่านี่เป็นนักแสดงใหม่เขาคิดว่านักแสดงใหม่เล่นขนาดนี้เลยเหรอคือแบบเก่งมากคือเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าตัวจริงๆแล้วไมค์ก็เป็นนักแสดงใหม่แต่เขาเห็นว่าไมค์คู่กับอโปไงเขาคิดว่าอโปน่าจะเล่นเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเขาดูแบบพีทเวกัสเขาบอกเฮ้ย2 คนนี้ไม่เคยเห็นหน้าเลยแบบเล่นใหม่เลยอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะเล่นแบบได้เก่งขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้นักแสดงเปลืองมากแล้วก็นักแสดงส่วนใหญ่ 80-90% คือใหม่นะใหม่แล้วก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีสอบผ่านหมดทุกคนแล้วต้องบอกว่าวันแรกที่แฮมคิดแฮมกังวลเรื่องการแสดงของพวกเขานะเพราะรู้สึกว่านักแสดงมันใหม่จนแบบมันจะทำไงให้นักแสดงออกมาใหม่เราเนี่ยออกมาแสดงออกมาได้แบบดีเพราะรู้สึกว่าแฮมเคยแฮมพูดเลยตั้งแต่วันแรกแฮมกังวลว่าการแสดงของอโปจะโดดอยู่คนเดียวแต่พอเราดูวันเนี้ยโอ้โหแบบต้องยอมรับว่าแบบมันไม่มีใครโดดเลยทุกคนทำได้ดีมากแล้วคืออารมณ์แบบว่าพอเราดูอะรู้สึกแบบอย่างพีทเวกัสฉากที่กอดกันตอนที่แบบเหยียบไปจากกูนะตรงริมสระว่ายน้ำคือแบบกอดข้างหลังคือแบบโหแบบเล่นละเอียดและเล่นสุดยอดมากจนแบบโหคู่นี้ไปต่อได้เลยดีอะคือแบบดีแค่นั้นแหละโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลผ่านมา14 ตอนจบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมานะครับผมแล้วก็ชื่นชมละครเรื่องนี้นะไม่คิดว่าละครเรื่องนี้มันจะแบบมาขนาดนี้เนาะแล้วก็รอมาเราแล้วคาดหวังจากความคาดหวังในวันที่เราดูไพลอตจนมาถึงวันนี้รู้สึกว่าภูมิมันรับไพลอต2 รอบด้วยนะใช่แล้วเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากสุดแล้วพอถึงวันนี้รู้สึกว่าภูมิแบบมันแบบมันฟูนะมันเหมือนกับสักเซสแต่ที่คาดหวังไว้มันเป็นไปตามที่เราหวังและเกินหวังด้วยอะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี่มันคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งแล้วมันคือแบบเฮ้ยละครระดับมาเฟียว่ะ
ในเมืองไทยว่ะและละครก็เป็นแบบเป็น LGBT มีความเป็น Y ที่มีความเป็นผู้ชายแมนลี่ทั้งหมดเลยแล้วรู้สึกมันก็ประคองของมันออกมาได้จนแบบ14 EP แบบไม่เบื่อเลยรู้สึกแบบทำได้ดีมากต้องชมเลยแบบกับค่ายแบบ Beyond Cloud ซึ่งเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็มารู้จักเขาครั้งแรกแล้วก็ขอให้เครดิตเรื่องการลงทุนในการทำฉากทำพร็อพสถานที่ต่างๆทีมงานคือทำไม่ดีมากแสงสีอุปกรณ์ประกอบฉากหรือว่าเอาดออันที่ไปตอนที่หนีเข้าป่าแล้วไปอยู่บนภูเขาหินนะก็เลิศคือรู้สึกว่าคือเขาตั้งใจที่จะเอาทุนลงมาใส่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าใส่เงินระดับนี้ลงมาเพื่อทำซีรีส์เรื่องหนึ่งต้องชมว่าเรื่องเนี้ยคำว่าผู้บริหารใจกล้าพอที่จะใส่เข้ามาและเต็มที่แล้วใส่เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นเงินแบบทิ้งอ่ะคือเหมือนเงินที่เหมือนว่าทำออกมาแล้วมันดันออกมาดีสมราคาเงินที่ใส่ลงไปมันไม่ใช่เหมือนกับเอาเงินไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยถือว่าสุดยอดมากรู้สึกว่ามันไม่มีแปลว่าบางคนเราดูอีกหลายๆที่คอมเพลกันอ่ะเขาไม่มีทุนแบบเนี้ยเขาก็ทำไม่ได้แบบเนี้ยเขารู้สึกว่าความตั้งใจของการความใส่เต็มที่มันเต็มที่แม้ขนาดขวดเหล้าที่เขามาจะเป็นเหล้าของจริงที่ราคาเป็นล้านอ่ะแต่เอามาให้ไมล์กระดกเป็นปุกเป็นเหมือนกับปกติอ่ะรู้สึกว่าเขาแบบเขาใส่ใจในแบบรายละเอียดในทุกๆอันไม่รู้เขาเอาเหล้าออกแล้วชาใส่ไปแทนหรือเปล่านะเขาไม่รู้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากหรอไม่รู้เหมือนกันแต่คือว่าทุกอย่างเขาใส่ใจมากๆในดีเทลให้รู้ว่ามันรวยจริงนะมันหรูหราจริงมันดูแล้วมันเชื่อไม่ดูแล้วไม่หลอกตามันไม่ปลอมแล้วชอบความที่เหมือนกับมันอยู่ในหลายๆสถานที่นะแต่เขาสามารถทำให้สถานที่ทุกสถานที่มาเป็นสถานที่เดียวกันได้และคือคนเขียนสตอรี่บอร์ดปวดหัวเลยนะคือคนที่มันต้องเรียงซีเควนซ์ซีนว่าถ่ายที่ต้องถ่ายฉากใดบ้างนะครับถ่ายที่ต้องถ่ายฉากใดบ้างครับแล้วพอเอาซีนมาต่อกันมันดิสคอนมันต้องคอนทินิวนะมันต้องรู้ว่าไอ้นี่แผลอยู่ตรงนี้นะไอ้นี่แต่งตัวแบบนี้คือมันต้องแบบคนทำงานต้องเก็บรายละเอียดเยอะมากใช่คนทำสตอรี่บอร์ดคนที่เรียงซีเควนซ์ต้องคนทำคอนทินิวคนที่คอนทินิวต้องเก่งมากต้องเป๊ะแบบเราแทบไม่เจอจุดที่แบบอ้าวผมสั้นดีกว่าอีนี่มีหนวดรอบเมื่อกี้เพิ่งผมสั้นอยู่เลยนี่ผมยาวเป็นฝั่งขวาใช่เราไม่เจอแบบนั้นเลยแต่ถ้าเราดู14ทีมันต้องแบบโหละเอียดมากต้องแบบนับถือครับชมจริงๆแล้วก็คาดหวังเลยว่าเราจะได้เห็นผลงานดีอย่างนี้ของเขาอีกต่อไปในอนาคตแล้วก็ภาค2คาดหวังมันมีแน่ๆแหละเขาทิ้งไว้แบบนี้รออยู่แล้วนะครับเมื่อไหร่ไม่ยากรอนานเลยหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเจอกันในเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวจะไปรีแอคชั่นเบื้องหลังแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปดูคอนเสิร์ตนะครับเวิลด์ทัวร์แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะว่าจะเป็นยังไงรีวิวคอนเสิร์ตจะทำให้ฉันอึ้งอีกหรือเปล่าจริงๆฉันก็มีความแบบดูนิ้วน้องๆไม่ใช่สายนักร้องว่ะแล้วเขาจะเอาอะไรมาโชว์เราว่ะ performance เนอะperformance และเวทีใหญ่มากมัน impact นะคือมันเวทีศักดิ์สิทธิ์นะคือไม่ใช่ทุกคนจะเอาเวทีนี้อยู่ถ้าคุณร้องไม่ดีเสียงมันจมมันดูดเวทีมันกลบไปหมดเลยนะมันถามว่าคุณหายไปกับเวทีแล้วคุณไม่มีตัวตนปัญหาคือคุณจะเอามันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาแอบหวังร้องเพลงได้ร้องเพลงเก่งก็1สกิลแต่การเป็น performer บนเวทีใหญ่ขนาดนั้นก็อีกสกิลนึงนะเพราะเราเห็นหลายคนแล้วที่ร้องเพลงได้ร้องเพลงเก่งแต่ขึ้นเวทีแล้วเสียงหายคือมันใหญ่มากจนเสียงมันจมหายไปอ่ะเข้าใจเพราะนั้นเขาสึกว่าเขารอเหมือนกันว่าเขาจะทำให้เราอึ้งมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด14 EP หวังว่าทุกคนนะครับยังไม่ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง ATS Channel ด้วยนะครับแล้วก็อยู่กันกับพวกเราไปนะครับใครชอบสไตล์ช่องเราก็อยู่กันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มีซีรีส์อีกหลายๆอันที่จะตามมาในอนาคตแหละเผื่อใครชอบดูใครชอบแวะเวียนกันมาเจอกันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับหรือเรื่องหน้าวันนี้พี่แฮมกับพี่แอดไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย